ทีนี้มาสอนเล่นกีตาร์เพลง The Trouble Is ปัญหาของฉันนะฮะ The Trouble Is I love you so much The Trouble Is this more than I can hold มีวิธีการเล่นหลายแบบมากเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับเอาเรื่องคอร์ดกับคีย์มือซ้ายก่อนนะครับที่จริงเพลงเนี่ยจะอยู่ในคีย์ G flat นะครับหรือ F sharp อะซึ่งมันจะเป็นคีย์ที่แบบเล่นยากเหมือนกันนะฮะถ้าแบบเราเปิดเว็บทั่วๆไปอะมันจะเป็นคอร์ดนี้คอร์ด A minorD minor จะเป็นคีย์ G อ่ะมันจะสูงกว่าต้นฉบับครึ่งเสียงถ้าแบบผู้หญิงอ่ะจะร้องยากมันสูงมากจริงๆฮะคีย์ที่แอมแนะนำอ่ะอยากจะแนะนำให้อยู่ในคีย์ C นะครับมันคอร์ดง่ายแล้วก็เล่น finger style เล่น intro ง่ายๆนะฮะเนี่ยรูปแบบคีย์ C อ่ะถ้าท่อนทูมันจะมีแค่คอร์ด F major 7แล้วก็ D minor D minor แล้วก็ C เนี่ยคอร์ดประมาณเนี่ยคอร์ดง่ายๆแล้วก็ตอนแรกก็แบบกาวง่ายมาดูที่จังหวะมือขวาก่อนนะครับหลายๆคนที่เล่นไม่ได้อ่ะเพลงเนี้ยมันจะอยู่ในจังหวะ6 8มันจะนับจังหวะแบบ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นับประมาณนี้นะถ้าแบบเล่นแบบตีคอร์ดแบบง่ายๆที่แฮมเคยสอนแบบคลิปที่เป็น6 8แฮมก็จะตีประมาณนี้ลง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 1 2 3 4 5 6เนี่ยลองตีแบบเปล่าๆก็ได้1 2 3 4 5 6 1 2 3ดีดลงเดียว1 2 3 4 1กับ4ให้เน้นแรงขึ้น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แค่นี้เองนะเดี๋ยวเล่นท่อน P6 ก็ได้เก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหวเพราะใจมันรักกันจะร้านตาได้แล้วโซเนี่ยคือเล่นได้ทั้งเพลงถ้าแบบเล่นแบบเนี้ยท่อนแรกก็เล่นได้เหมือนกันแค่ลมพัดใจมันก็ไหวสั่นตามนิดนึงเนี่ยฮะก็คือเล่นได้หมดแล้วนะฮะหรือแพทเทิร์นหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้เองถ้านับด้วยจะเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เนี่ยจังหวะนี้นะ1 2 3 4 5 6เป็นคอร์ด1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6รู้ใจเธอพี่สุดจังหวะนี้ก็คือเล่นได้หมดแพทเทิร์นนี้ก็สามารถดีด P hook กับท่อน hook แต่ว่าท่อนแรกเนี่ยท่อนแรกที่จริงก็อยากให้แบบแนะนำให้ดีดเบาๆแค่ลมพัดใจมันก็ไหวสั่นดีดลงอย่างนี้ก็ได้หรือแบบเล่นแบบเกาก็ได้นะต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนแพทเทิร์นการเกานะฮะอินโทรก็ได้อินโทรง่ายๆนะอินโทรเนี่ยถ้าเป็นคอร์ดเนี่ยจะเล่นแค่เป็น D minor นะฮะแล้วก็เป็น G แล้วก็เป็น C แล้วก็เป็น A minor นะครับส่วนการจับคอร์ดจะจับคอร์ดแบบเต็มก็ได้ D minor ก็จับ D minorG ก็จับ G ก็ได้นะ C ก็จับ C ก็ได้ A minor จับปกติมาดูอินโทรก่อนอินโทรเดี๋ยวขึ้นตามแถบให้นะอินโทรตอนแรกเนี่ยจะจับเป็นงี้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนิ้วชี้ช่องที่2ช่องที่1สายที่2นิ้วกลางช่องที่2สายที่3จับแค่นี้ตอนแรกก็คือเกานะสายที่4กับสาย1พร้อมกันแล้วก็ดีดสายที่2 3ตึดตึดเกี่ยวพร้อมกันตอนแรกคอร์ดที่2คอร์ดที่2ดีเหมือนกันเลยแค่ยกนิ้วกลางออกแล้วเป็นใช้นิ้วนางมาเป็นคอร์ด G นะครับช่องที่3สายที่6แล้วก็ดีดเกี่ยวพร้อมกับสายที่1เบสสายที่6แล้วก็สายที่2 3นี่จะช้าตั้งแต่แรกนะคอร์ดที่3คอร์ด C คอร์ด C จะจับแค่นี้นิ้วชี้มันจะออกนะมันจะเล่นโน้ตสายปลาเนี่ยนิ้วชี้นิ้วนาเนี่ยมาช่องที่3สายที่5แล้วก็นิ้วก้อยมากดช่องที่3สายที่2เกี่ยวพร้อมกันสายที่2กับสายที่5พร้อมกันแล้วก็เกี่ยวสายที่2สายที่3เนี่ยก็คือนิ้วก้อยยกแล้วก็ดีสายปลามันจะอย่างงี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นคอร์ด A minor ตอนแรกก็นิ้วก้อยค้างไว้นะฮะนิ้วก้อยมากดช่องที่3สายที่2แล้วก็เกี่ยวสายที่2กับสายที่5พร้อมกันแล้วก็โยนนิ้วก้อยออกดีดสายเปล่าสายที่2แล้วก็
ใช้นิ้วชี้มากดช่องที่1สายที่2มันจะเป็นแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเล่นช้าๆทั้งหมด2รอบนะฮะแล้วก็ตอนท่อนร้องเนี่ยท่อนร้องเนี่ยแฮมจะดีดถ้าแบบเกาตอนแรกหรือใครแบบอยากเกาตั้งแต่แรกนะก็คือแฮมจะดีดแค่เบส3 2เบส3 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 2ตรงนี้มันจะเปลี่ยนคอร์ดไวเบส3 2เป็นคอร์ดเบส3 2วิธีการจับอ่ะจะจับคอร์ดยังไงก็ได้นะจะจับดีดเส้นไหนก็ได้แฮมก็จะจับเป็นแบบคล้ายๆอินโทรเลยถ้าเป็นคอร์ดดีมิเนอร์แฮมจับแค่นี้3 2เบสที่4นะเบส3 2เบสแต่ว่าคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด A เนี่ยแฮมจะเปลี่ยนจากเบส3 2เป็นเบส4 3รู้สึกเสียงจะเท่กว่าเบส3 2เบส4 3เบส4 3เบส4 3เนี่ยสังเกตว่านิ้วเนี่ยนิ้วคอร์ดแฮมใช้แค่นี้ดีมิเนอร์แฮมจับอย่างงี้ G แฮมจับแค่นี้ C แฮมจับแค่นี้เป็น C major 7นั่นคือนิ้วชี้ออกแล้วก็ A minor แฮมจับแค่จับแค่นิ้วกลางอันเดียวเนี่ยช้าๆนะเนี่ยแล้วก็ร้องไปได้ตอนถึงพี่ฮุกฟังเพลงรักก็คิดถึงเธอแทบมีไว้มันหัวใจเป็นของเธอคนเดียวเก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหวเพราะใจมันรักเกินจะต้านทานเดินTrouble is I love you so อันนี้ทำกับแพทเทิร์นปกติถ้าเป็นท่อนฮุกแล้วก็ตอนท่อนที่เป็นพีฮุกอ่ะอยากดีดแบบที่ทำดีดก็ได้นะมันจะยากนิดนึงเตเตเตตะตะตะเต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 เนี่ย1 2 3 4สังเกตว่าทำจะอุดจังหวะที่4 5 6นะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ตรงนี้จะยากมากนะครับในการนับจังหวะนะถ้าใครแบบว่าตอนคอร์ด F minor เนี่ยพอใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้วตรงนี้ถ้ามันยากเกินนะก็ดีแค่พอใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้วเพราะมันต้องอุดง่ายดีนะเก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหวแบบนี้พอใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้วหรือถ้าเล่นแบบแพมมันจะได้อย่างนี้เก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหวเพราะใจมันรักเกินจะต้านทานเนี่ยรักเกินก็คือรักเกินคือดีดตามคำที่ร้องดีดปุ๊บแล้วก็ใช้แบบนิ้วแบบเด้งออกมานิดนึงให้เสียงมันสั้นๆอันนี้จะเป็นเทคนิคที่ยากถ้ามือใหม่ทำไม่ได้ก็ต้องฝึกนะฝึกเรื่องจับคอร์ดท่าแล้วก็การผ่อนแรงให้เสียงมันสั้นมันจะเล่นตามคำเลยรักเกินจะต้านทานน่ะรักเกินแล้วก็ต้านทานได้แล้วคำว่าแล้วก็ดีดลงนะพอใจมันรักเกินจะต้านทานได้แล้ว The trouble is I love you so หรือจะใช้แพทเทิร์นเก่าท่อนฮุกก็แบบเบส3 2เบส3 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 2เนี่ยก็ได้นะแต่ถ้าแบบอยากสะใจก็ตีคอร์ดเอาตีคอร์ดก็2แพทเทิร์นที่ผมสอนไปนะก็สามารถครอบคลุมได้ทั้งเพลงนะยังไงก็ลองฝึกกันดูนะครับผม